มีหลายคนถามมานะคะว่าตอนแรกเริ่มเนี่ยยดาไปอยู่ที่ไหนมาแล้วทำไมถึงเข้ามาในวงการบันเทิงเข้ามาได้ยังไงนะคะต้องเล่าย้อนกลับไปค่ะตอนนั้นอายุประมาณ13 ขวบค่ะตอนนั้นเนี่ยก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนต่างจังหวัดค่ะเป็นโรงเรียนประจำมีตอนช่วงปิดเทอมอะค่ะเป็นพ่อของเพื่อนที่เราเล่นกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆมาบอกกับเราว่าเดี๋ยวจะพาเราอะไปถ่ายแบบเล่นนะตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันคืออะไรแต่ว่าความรู้สึกเราตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าโหตื่นเต้นมากอะไรคือการถ่ายแบบวะเนี่ยอะไรเงี้ยเคยได้ยินมานานแล้วแต่ว่าไม่รู้จักว่ามันคืออะไรวันนั้นเราก็แต่งตัวไปแบบคิดว่าน่ารักที่สุดแล้วสวยที่สุดแล้วในตอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นชุดเอี้ยมแล้วก็แบบผมยาวๆมัดจุกอยู่ข้างหน้า1 จุกนะคะแล้วก็ไปถ่ายแบบตามที่เขาชวนไปอะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นพอเราเริ่มโตมาเราก็เริ่มมีงานเรียกเข้ามาเรียกว่าเป็นการแคสโฆษณาเนี่ยแหละค่ะเราก็เริ่มรู้ว่าอ๋อการที่เราไปถ่ายในวันนั้นน่ะมันคือการไปถ่ายรูปเอาไว้ที่โมเดลลิ่งเพื่อไปแคสโฆษณาค่ะแล้วพอเราไปแคสงานแรกอะค่ะมันเป็นงานลักษณะที่แบบเป็นร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งแล้วเรารับบทเป็นพนักงานค่ะครั้งแรกอะค่ะความรู้สึกที่เราเข้าไปในห้องแคสอะเราไม่รู้จักอะไรเลยแล้วเราตื่นเต้นมากกับการที่ต้องเจอไฟเจอคนเจอกล้องที่เราจะต้องมองมันตลอดเวลาให้เปรียบเสมือนว่ากล้องนั้นมันคือดวงตาของมนุษย์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็บีฟเรามาหลายอย่างมากว่าให้เราทำอันนี้นะซึ่งตอนนั้นเราก็แบบตื่นเต้นมากแต่เรารู้สึกว่าเราอะมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดก็คือเราพยายามถามตัวเองรีคอร์ตัวเองว่าแบบความทรงจำเราที่เราเคยเห็นพนักงานในร้านสะดวกซื้อมันเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะทำยังไงถ่ายทอดออกมาณตอนนั้นในเด็กอายุ13 ขวบอะค่ะแต่ตอนนั้นมันก็ทำออกมาได้ไม่ดีเลยค่ะคือห่วยเลยทำอะไรไม่เป็นเลยตื่นเต้นมือสั่นปากสั่นตัวเย็นไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอกลับมาวันนั้นนะคะโลกเรามันเหมือนเปลี่ยนไปหมดเลยเรากลับมาแล้วนั่งหน้ากระจกแล้วเราก็ทำในสิ่งนั้นอะต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวนลูปอยู่อย่างนั้นนะคะจำได้ว่าหลายชั่วโมงมากเรากลับมาถึงบ้านประมาณช่วงบ่ายแล้วเรานั่งอยู่ตรงหน้ากระจกตรงนั้นอะถึงตอนเย็นจนแม่เรียกเราลงไปกินข้าวหลังจากนั้นเราเริ่มรู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำอยู่อะเขาเรียกว่าการแสดงนะแล้วเราก็เปิดเทอมค่ะกลับไปที่โรงเรียนประจำกลับไปเรียนหนังสือทีนี้มันเริ่มมีงานลักษณะเนี้ยติดต่อเรามาอีกเราก็ขอคุณแม่เลยว่าเราอะขอมาคุณแม่ก็ใจดีมากตามใจเราที่อยากจะแบบสนับสนุนให้เรามาตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ก็รับเราจากที่โรงเรียนประจำอะแล้วก็เดินทางเข้ามาในกรุงเทพหลังเลิกเรียนนะคะเลิกเรียนก็เย็นแล้วเดินทางเข้ามาในกรุงเทพก็แบบ 2-3 ชั่วโมงรถติดอีกกว่าจะได้แคสงานอะไรเงี้ยค่ะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนมันมาถึงจุดหนึ่งเราจำได้ว่ามันเป็นการแคสงานครั้งที่13ของเราแล้วคุณแม่บอกเราว่าต้องเลือกแล้วล่ะเพราะว่ามาตรงนี้มันเริ่มเสียเวลามันเริ่มเสียโอกาสในการเรียนเรามันเสียทั้งเงินเสียทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณแม่ก็บอกว่าถ้าเกิดกลับไปครั้งเนี้ยการแคสงานครั้งเนี้ยครั้งที่13ของเราเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้งานจะไม่กลับมาอีกแล้วนะเราจำได้ว่าเราร้องไห้แบบร้องหนักมากนั่งรถไปมันเหมือนซีนในหนังอะแบบคุณแม่ขับรถแล้วฝนก็ตกแล้วเราก็นั่งแบบร้องไห้เสียใจที่แบบจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอหลังจากนั้นที่กลับไปก็ได้รับการติดต่อกลับไปจากทางแคสติ้งวันนั้นคือเราไปแคส3 งานเลยค่ะแล้วเราก็ได้รับการติดต่อกลับไปว่าคอนเฟิร์ม2 งานมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราได้รู้จักการแสดงแล้วก็เข้ามาในวงการบันเทิงถึงทุกวันนี้ค่ะ